ค่ะแล้วในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นสำหรับช่วงต้นฤดูฝนนี้นะคะท่านผู้ชมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่โรงเรียนวัดทุ่งพึ่งอำเภอหนองขาย่างค่ะเพื่อที่จะไปให้กำลังใจนะคะกับทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูและนักเรียนหลังจากที่ถูกแรงลมพายุสร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนค่ะโดยนางธัญลักษณ์เกียรติกุลไทยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งพร้อมกับทางคณะลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพความเสียหายของโรงเรียนวัดทุ่งพึ่งหมู่ที่5ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอหนองขาย่างโดยหลังจากที่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เวลา 16 นาฬิกาเนี่ยนะคะโดยประมาณเกิดเหตุลมพายุฝนพัดหลังคาอาคารเรียนได้รับความเสียหายทั้งหลังนะคะแล้วก็ส่งผลให้พวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆโดยเฉพาะเครื่องคอมพิวเตอร์กว่า 20 เครื่องถูกน้ำฝนตกลงมาใส่ตัวเครื่องเสียหายไปด้วยค่ะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ยังโชคดีนะคะที่ไม่มีนักเรียนหรือว่าคุณครูได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาเลิกเรียนแล้วค่ะก็เลยทำให้มีเด็กอยู่ที่โรงเรียนไม่กี่รายเท่านั้นเองซึ่งในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็พบว่ามีทางผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านและกลุ่มจิตอาสาพระราชทานเข้ามาช่วยกันเก็บหลังคาเมทัลชีทที่ถูกลมพัดปลิวไปก็เก็บเอามากองไว้รวมกันตลอดจนมาช่วยกันขนย้ายอุปกรณ์ในห้องเรียนทุกห้องออกจากตัวอาคารเรียนค่ะเพื่อที่จะเตรียมทำการซ่อมแซมนะคะโดยให้นักเรียนเนี่ยตอนนี้ก็ย้ายไปเรียนที่อาคารเรียนหลังเล็กที่โรงอาหารนะก็ย้ายพื้นที่กันชั่วคราวก่อนแต่ก็ยังคงเปิดเรียนกันตามปกตินะคะซึ่งทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะคะท่านก็บอกว่าในวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณชาวบ้านรวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาที่มาช่วยกันขนย้ายสิ่งของในอาคารที่ได้รับความเสียหายขนย้ายไปไว้ในที่ปลอดภัยเป็นการป้องกันในเรื่องของการฝนตกลงมาซ้ำอีกค่ะส่วนในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมก็ได้แนะนำให้ชาวบ้านใช้แรงงานจากชาวบ้านด้วยกันเองเนี่ยนะคะมาช่วยกันซ่อมแซมมาตรวจพัสดุอุปกรณ์ได้ใช้เงินงบประมาณรายหัวของโรงเรียนซ่อมแซมกันไปก่อนค่ะถ้าหากว่าไม่พอเนี่ยก็ให้มาของบประมาณนะคะจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อของบฉุกเฉินไปทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไปค่ะในเบื้องต้นได้มีผู้ใหญ่บ้านนะคะร่วมกับจิตอาสาภายในหมู่บ้านเข้ามาช่วยขนย้ายสิ่งของที่จะถูกฝนนะคะเนื่องจากว่าหลังคาอาคารเรียนไปทั้งหลังคาชาวบ้านก็เลยมาช่วยดูแลความเสียหายนะคะข้าวของภายในอาคารเรียนเพื่อที่จะไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะคะในส่วนตรงนี้แล้วในส่วนในการช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือก็คืออันดับแรกก็แนะนำให้โรงเรียนซ่อมแซมโดยมีกำลังจากผู้ใหญ่บ้านนะคะเข้ามาช่วยเป็นแรงงานส่วนวัสดุต่างๆโรงเรียนก็จะจัดหามาให้ในส่วนที่ไม่พอนะคะสำนักงานเขตเราก็จะมาช่วยเหลือในเบื้องต้นเพื่อที่จะให้อาคารเรียนสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้นะคะ